สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว AI ตัวหนึ่งนะครับปัจจุบัน AI ก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตเรามากนะครับเดี๋ยวนี้เราจะใช้แค่ Google อย่างเดียวเซิร์ช Google เป็นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเอาชีวิตรอดในปัจจุบันได้แล้วนะครับจะต้องรู้จัก AI ด้วยวันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ AI ตัวที่เอาไว้แต่งภาพนะครับตัวนี้นะครับใช้ฟรีเลยใช้บนเว็บนะจริงๆใช้บนมือถือก็ได้แต่พอดีผมรีวิวแล้วมันไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็คือให้เข้าไปที่นี่ก่อนครับ firefly.adobe.com เข้ามาก็ไปลงทะเบียนอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับผมก็ลงทะเบียนด้วย Gmail เข้ามาในส่วนของ Adobe นะครับมันก็จะมีเซอร์วิสให้ใช้งานอยู่นะครับก็มี Text to Image Generative Fill แล้วก็ Text Effect ตรงนี้นะครับส่วนมากที่ดังๆที่เขาคุยพูดถึงก็นี่ก็จะมีพวก Generative Fill นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี้เนาะก็กดรีวิวเข้าไปกดอ่า generate เข้าไปเนาะแล้วมันก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยเห็นไหมครับถ้าเราลบตรงไหนออกมันก็จะไป generate ตรงที่ส่วนที่เราไฮไลท์นะครับเขาจะมีตัวอย่างให้เราลองเราจะลองของเขาก็ได้อย่างเงี้ยครับเราจะกดลองตรงนี้ก็ได้แต่ทีนี้พอผมลองนี่มันดูไม่ค่อยชัดเจนเนาะก็เลยอยากจะลองแบบสมมติว่าถ้าเรามีรูปอยู่รูปหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะได้ชัดเจนขึ้นหน่อย สมมติผมมีนี้ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะถ้าติดลิขสิทธิ์ผมอาจจะต้องเอาออกนะครับอาจจะลงได้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็ดูหน้านายคนนี้ไว้เขาไม่มีผมเห็นไหมครับเขาไม่มีผมนะผมจะใส่ผมให้เขานะครับขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็นี่ก่อนเลยคือไฮไลท์ตรงไหนมันก็จะโชว์ตรงนั้นนะครับนี่เนาะเราจะไฮไลท์ประมาณตรงแถวๆนี้เราจะให้เขามีผมนะครับเราจะให้เขามีผมก็ไฮไลท์ไปเสร็จแล้วเราก็ใส่ตรงนี้หน่อยครับพิมพ์ไปว่าช่วย generative fill ให้เราหน่อยสิต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะผมก็กด generate เอาหน่อยครับพี่ TikTok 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 มีผมให้ผมหน่อยครับมีผมหน่อยสิเราไม่ต้องมีความรู้เรื่อง Photoshop เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมก็มีละไม่ยังรอเห็นไหมครับเขาก็จะ generate ทรงผมที่มันใกล้เคียงกับตัวเขาเองมาให้ถ้าเราสนใจถ้าเราจะเอาภาพนี้เราก็กด keep เห็นไหมครับคนเนี้ยพอเขาแบบมีผมก็จะดูดีไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับมันไม่ได้ทำได้แค่ผมอย่างเดียวนะเราสามารถตัดแบ็กกราวด์ตัวนี้ออกได้เห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะเห็นไหมครับก็เหลือแต่รูปได้ละไม่ต้องไปใช้ Photoshop อะไรเลยสมมุติผมเอามันกลับไว้เหมือนเดิมแล้วกันเนาะไม่ได้เอามันออกนะครับทีนี้เราจะทำยังไงล่ะครับมาลองดูกันว่าสมมุติผมจะเอาเสื้อเขาออกเป็นทางการไปหน่อยนะเสื้อนะผมลบเสื้อเขาออก ลบเสื้อออกลบเสื้อออกผมจะให้เขาใส่เป็นอะไรดีเป็นทีเชิ้ตแล้วกันเนาะหรือเป็นชุดกีฬาดีทีเชิ้ตแล้วกันสะกดง่ายๆใครไม่รู้จะเขียนอะไรก็ไปดูจาก Google Translate เอานะครับกดทีเชิ้ตเปลี่ยนเสื้อให้ผมหน่อยสิช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพราะผมทำ Photoshop ไม่เป็นหรอกเอาทีเชิ้ตมาใส่ให้หน่อยเด้โอ้โหเป็นยังไงครับเขาก็มีใส่เสื้อมาแล้วไหมครับบางทีมันอาจจะมีรายละเอียดตรงเนี้ยที่มันไม่เรียบร้อยเราก็สามารถรีมูฟมันได้นะครับสมมุติตรงส่วนไหนที่เราไม่ต้องการอ่าใส่ทีเชิ้ตเห็นไหมครับแต่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องการส่วนนี้เนาะเราก็มากดรีมูฟตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับกดรีมูฟแล้วกดเซฟทีหนึ่งแล้วเรามาลบตรงนี้ออกแล้วเรามากดตรงนี้นะครับรีมูฟคือมันสามารถแต่งภาพได้ครับ คือเราจะไม่ลบออกจนเกลี้ยงเนาะเห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นทีเชิ้ตผมเอาตรงนี้ออกอีกทีนึงกด remove ตรงนี้นะครับตรงนี้ออกอีกทีนึงคีปก่อนต้องคีปก่อนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องคีปก่อนนะครับเราไป remove แล้วก็จะมา remove ตรงนี้ออกผม remove ตรงนี้ออกด้วยเลยแล้วกันแล้วกด remove เดี๋ยวดูนะครับมันก็จะแต่งให้เรา TikTok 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 เห็นไหมครับอย่างเนียนเห็นไหมครับอย่างเนียนเลยโอเคจริงๆเราจะใส่แว่นให้เขาก็ได้เนาะนี่เหมือนเขาก็เปลี่ยนเป็นทีเชิ้ตให้ละผมยังไงดีเอาใส่แว่นแล้วกันใส่แว่นนี่ต้องใช้ insert นะครับ insert กดเซฟไปก่อนกดเซฟแล้วตรงนี้ก็คือบัตรบัตร setting เราก็ทำบัตรให้มันน้อยลงนะครับเพราะว่าเราไฮไลท์เท่าไหร่มันก็จะแสดงผลออกมาประมาณเท่านั้นนะครับผมใช้เขาใส่แว่นเนาะ ถ้าเราลากทับตาเข้าไปเลยเนี่ยมันจะเปลี่ยนลูกตานะครับผมไม่แนะนำนะผมแนะนำให้ทำอย่างนี้นะ
นี่สมมติใส่แว่น เพราะว่าคนเราถ้าลูกตาเปลี่ยนมันจะเหมือนเป็นคนอื่นไปนะครับผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนสายตานะแล้วก็มากดพิมพ์ให้เขาซะหน่อยว่า I GLASS Glasses นะครับแล้วก็ generate ให้หน่อยซิgenerate ให้หน่อยไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับรูปดาราด้วยคือที่ทำรูปดาราก็เพื่อดึงความสนใจของท่านผู้ชมอะครับให้ดูเขาหน่อย นี่เห็นไหมครับว่ามันเบี้ยวหน่อยก็เพราะผมลากไม่ค่อยตรงเนาะผมกดเป็นนี้เห็นไหมครับเนียนกลิปเห็นไหมลองนี้ดินี่เห็นไหมครับเอานี้ดิอันไหนเหมาะอันไหนเหมาะผมเอานี้ละกันดูแล้วเหมาะกดคีปเห็นไหมครับเราจะเปลี่ยนสีให้เขาก็ได้นะครับเห็นไหมเอาอีกอันหนึ่งแล้วกันจริงๆเราจะเปลี่ยนสีเสื้อแล้วกันเนาะเอาเปลี่ยนสีเสื้อลองดูสิครับว่าทำอันนี้มันใหญ่หน่อยขอเปลี่ยนสีเสื้อแล้วกัน ผมเปลี่ยนสีไม่ใช่ว่าทำได้แต่อันนี้อย่างเดียวนะครับขอเปลี่ยนไปเลยขอเปลี่ยนเป็นสีผมเปลี่ยนเป็นสีอ่า orange แล้วกันแหมกำลังดัง orange color t-shirt เปลี่ยนสีด้วย generate เลยดูนะครับเปลี่ยนเป็นสีส้มให้ไหมเสื้อเราลากตรงไหนมันก็จะทำประมาณตรงนั้นนะมันก็จะไปหาภาพที่มันใกล้เคียงกับรูปนี้คนนี้พอเขามีผมหน้าเขาเปลี่ยนไปนะผมว่าเขาหัวล้านเขามีเสน่ห์กว่าเราก็มาเลือกภาพที่เราพอใจเนาะสมมติเปลี่ยนเป็นสีนี้โอเคเห็นไหมครับเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างมากปิดท้ายด้วยใส่หมวกด้วยแล้วกันเปลี่ยนเป็นใส่หมวกปิดท้ายหน่อยแล้วกันเนาะใส่หมวกแล้วกันปิดท้ายหน่อยนะเอาคีปก่อนลืมไปคีปทำเสร็จแล้วก็คีปนะครับเสร็จแล้วก็มาอินเสิร์ตใส่นี่เขาหน่อยใส่หมวกให้เขาหน่อยคือลากแค่ไหนหมวกมันก็จะมาประมาณแค่นั้นนะครับผมใส่แฮทไปไม่ได้คำศัพท์อะไรคำศัพท์เด็กอนุบาลเลยนะครับผมใส่ไปตามเนี้ยจริงๆใส่หนวดใส่อะไรก็ได้นะพอดีคนนี้เขาหน้าเขามีหนวดอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องไปใส่อะไรมันดูนะครับหมวกมาไหมนี่อย่างเท่เอาเลือกเอานี่อันนี้สีขาวบางอันก็ไม่ใกล้เคียงนะครับก็เราก็ดูที่มันใกล้เคียงแล้วก็ดูที่มันเหมาะสมกับเขาเห็นไหมอันไหนที่ไหนที่อันนี้ผมว่ามันเหมาะสมแล้วผมกดคลิปไปลองเล่นกันดูนะครับ filey.adobe.com ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าหลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วมันก็จะติดลายน้ำหน่อยแล้วกันนะครับก็กดดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับก็กด continue กดดาวน์โหลดกด continue นะครับแล้วมันก็ถูกเซฟลงเนาะผมเซฟลงหน้าจอเลยแล้วกันเซฟลงหน้าจอเสร็จแล้วเรามาดูผลงานเรากันหน่อยดูผลงานเรากันหน่อยนะไปไหนแล้วล่ะนี่โชว์ผลงานเราขึ้นมาหน่อยเห็นไหมครับมันก็จะติดลายน้ำตรงนี้หน่อยแต่ผมมีเทคนิคนะจริงๆผมมีเทคนิคก็ทำยังไงไม่ต้องติดลายน้ำเนาะก็ก่อนคือบางทีรูปเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้อย่างนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคว่าผมก็แคปเจอร์หน้าจอนั่นแหละไม่ทำให้ดูแล้วกันแคปเจอร์หน้าจอที่มันไม่ติดลายน้ำมาใช้ครับก็จริงๆแล้วก็ซื้อเขาหน่อยแล้วกันนะครับถ้าใครไปหาเป็นแบบเอาไปใช้เป็นการพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อหน่อยแล้วกันนะครับนี่ผมก็มารีวิววิธีการใช้งานให้ดูเฉยๆนะครับก็ขอจบการรีวิว Generative Fill ของ Adobe เนาะใช้บนเว็บไซต์ฟรีไปลองใช้กันดูนะครับไม่เป็น Photoshop ก็สามารถใช้งานได้สวัสดีครับ